เมื่อก่อนตอนหลวงพ่ออยากปฏิบัตินะแล้วก็ไปอ่านพระไตรปิฎกที่ตอนนั้นทำสมาธิเป็นแล้วนั่งสมาธิแล้วก็ไปต่อไม่เป็นนั้นได้แต่สงบออกจากสมาธิมาประเดี๋ยวหนึ่งก็ฟุ้งซ่านก็กลับไปกลับมาอยู่งั้นนะเดี๋ยวก็สงบเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านในใจมันก็รู้นะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้ามันมีอะไรมากกว่านี้มากกว่าที่เรารู้จักเราหาไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นก็ไม่ได้มีครูบาอาจารย์ท่านพ่อหลีอะไรก็สิ้นไปแล้วก็พยายามไปอ่านตำรับตำราพระไตรปิฎกเนี่ยอ่านเสร็จแล้วก็งงมันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็รู้ว่าในพระไตรปิฎกสอนธรรมะสำคัญภาคปฏิบัติเอาไว้เยอะอย่างสอนเรื่องขันธ์ห้าอายตนะหกธาตุ18อินทรีย์22อะไรพวกนี้ก็อยู่ในตำรับตำราแล้วบอกต้องดูให้เป็นไตรลักษณ์นี่ทำไงเราจะเห็นไตรลักษณ์มันไม่เห็นมันได้แค่คิดเรื่องไตรลักษณ์แต่มันไม่เห็นไตรลักษณ์นะหาทางปฏิบัติก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงมาเจอหลวงปู่ดุลท่านสอนสั้นๆท่านบอกอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองคีย์เวิร์ดจริงๆก็คืออ่านจิตตนเองแต่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่มีฤทธิ์เยอะนะท่านนั่งดูที่หลวงพ่อไปนั่งอยู่กับท่านนะท่านนั่งเงียบๆเข้าสมาธิไปท่านก็หลับตาไปตอนนั้นเพิ่งเจอท่านครั้งแรกนะท่านเพิ่งฉันข้าวเสร็จแล้วก็นึกในใจว่าผู้เฒ่าอายุ95แล้วฉันข้าวเสร็จแล้วหลับไปแล้วที่จริงท่านไม่ได้หลับนะท่านตรวจสอบเรานะเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองเนี่ยท่านรู้ด้วยว่าเราไปอ่านตำรามาแล้วก็ไม่รู้จะปฏิบัติยังไงก็เลยให้อ่านจิตตนเองเอานี่การจะอ่านจิตตนเองมันจะอ่านยังไงจิตมันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะจิตมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จะเอาไปอ่านเอาอะไรไปอ่านก็ไม่รู้จะอ่านยังไงก็ไม่รู้รวมแล้วไม่รู้อะไรสักอย่างเลยนี่พอทำอะไรไม่ถูกนะท่านให้อ่านจิตตนเองก็อ่านไม่เป็นอย่างเราจะอ่านหนังสือใช่ไหมมันก็ต้องมีหนังสือมาอยู่ต่อหน้าต่อตาเรานี่อ่านจิตเป็นยังไงก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ก็เลยพอตกใจตอนนั้นตกใจว่าแย่ละไม่รู้จะปฏิบัติยังไงอีกขนาดฟังครูบาอาจารย์แล้วก็ยังปฏิบัติไม่เป็นอีกพอตกใจก็ไม่ทำอะไรตกใจแล้วก็ทำสมาธิก่อนหายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปประเดี๋ยวหนึ่งจิตก็สงบจิตสงบนะมันก็พิจารณาใช้ปัญญาพิจารณาได้อย่างทีแรกถ้าเราตกใจลุกลี้ลุกลนนะมันปัญญามันไม่มีแก้ปัญหาไม่ตกแต่พอใจเราสงบลงมานะก็พิจารณาท่านให้ดูจิตจิตต้องอยู่ในร่างกายจิตไม่อยู่ที่อื่นจิตไม่ได้อยู่ในท้องนาไม่ได้อยู่ตามต้นไม้นะตอนนั้นนั่งรถไฟอยู่จากสุรินทร์จะลงมาโคราชเห็นข้างทางเป็นท้องนาเป็นบ่อน้ำเป็นต้นไม้อะไรเงี้ยรู้ว่าจิตไม่ได้อยู่ข้างนอกจิตอยู่ในร่างกายเราเนี้ยเพราะงั้นต่อไปนี้เราจะเรียนธรรมะนะเราจะไม่ให้เกินกายออกไปเราจะวนเวียนดูอยู่ในร่างกายเนี้ยไม่ออกข้างนอกลืมร่างกายตัวเอง
อย่างคนส่วนใหญ่นะจิตมันไม่ยอมอยู่ที่ร่างกายหรือจิตใจตัวเองมันจะไปข้างนอกตลอดนะเราเห็นคนอื่นมากกว่าเห็นตัวเองเราฟังคนอื่นมากกว่าฟังใจของเราพูดนะใจเราพูดเจ้าเราไม่ฟังเราไม่สนใจอะไรเกิดขึ้นในร่างกายถ้าไม่เจ็บจริงๆก็ไม่รู้สึกอย่างใจลอยยุงกัดเนี่ยก็ไม่รู้สึกให้คนทั่วไปนะมันลืมกายลืมใจของตัวเองตลอดนี่หลวงพ่อคิดว่าจิตมันต้องอยู่ในร่างกายเนี่ยงั้นเราจะคอยรู้สึกนะคอยรู้สึกเรื่อยๆทีแรกพอดูลงไปนะจิตอยู่ในร่างกายแล้วมันอยู่ตรงไหนของร่างกายก็ดูลงไปที่ผมตั้งแต่ผมนะปลายผมจนถึงเท้าพื้นเท้าจากพื้นเท้าไล่ขึ้นมาปลายผมดูไปทีละส่วนทีละส่วนแค่ดูไปที่ผมพอผมสลายไปก็ไม่มีจิตแล้วผมไม่ได้อยู่ที่จิตอยู่ที่ขนหรือเปล่าก็ไม่ใช่อยู่ที่เล็บที่ฟันที่หนังที่เนื้อที่เอ็นที่กระดูกหรือเปล่าดูไปทีละส่วนทีละส่วนก็ไม่เห็นจิตอ้าวจิตอยู่ในร่างกายแต่ไม่ได้อยู่ตรงไหนในร่างกายของจิตในร่างกายนะจิตอยู่ในกายแต่ไม่อยู่ตรงไหนของร่างกายเลยนะหาไม่เจอก็พิจารณาต่อไปอีกนะหรือจิตอยู่ในเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์นะก็ทำสมาธินะให้จิตมีความสุขขึ้นมาพอมีความสุขขึ้นมาแล้วก็ดูลงไปในความสุขพอความสุขหายไปก็ว่างๆไม่เห็นจิตอีกดูไม่ออกจิตอยู่จิตไปรู้เวทนานะแต่ว่าเรานึกว่าจิตอยู่ในเวทนาก็ไม่ใช่เวทนาอย่างความสุขดับไปก็จิตก็ยังไม่โผล่ขึ้นมาให้เห็นหรือว่าจิตอยู่ในความทุกข์ความทุกข์นะกำหนดจิตให้ทุกข์ไม่เป็นนะแล้วอาศัยทุกข์ของร่างกายนั่งนิ่งๆไม่กระดุกกระดิกเลยนั่งแล้วรถไฟมันก็โคลงไปโคลงมานะมันก็เมื่อยดูลงไปที่ความปวดความเมื่อยจิตมีสมาธิดูไปสักพักหนึ่งความเมื่อยมันหายไปนะเราก็ไม่เห็นจิตจิตก็ไม่ได้อยู่ในเวทนาหรือจิตมันอยู่ในความคิดของเราในสังขารนะในความปรุงแต่งของจิตหลวงพ่อจงใจสวดมนต์ในใจนะเจตนาสวดมนต์เลยพุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดังห้วงมหันนบเนี่ยพอสวดอย่างนี้นะพุทโธสุสุโธเราเห็นกระแสของความคิดเนี่ยมันผุดขึ้นมาหัวสมองเราคิดคำพูดนะว่าพุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวแต่เราเห็นกระแสของความคิดเนี่ยมันผุดขึ้นมาจากกลางอกมันผุดขึ้นมาพอมันผุดขึ้นมาจากความว่างกลางหน้าอกนั้นขึ้นมาแล้วก็ดับไปในความว่างทันทีที่เห็นกระแสของความคิดผุดขึ้นมานะสติมันเกิดแล้วแล้วมันดับให้ดูนะจิตมันมีสติรู้สภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจิตมันก็ทรงตัวเด่นดวงขึ้นมาสมาธิมันก็เกิดขึ้นจิตมันก็กลายเป็นจิตผู้รู้ขึ้นมานี่ที่บอกพวกเราว่าให้ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วจิตหลงไปคิดให้รู้ทันนะทำกรรมฐานอะไรก็ได้ไม่สำคัญหรอกนะจะพุทโธจะนามาพาทาสัมมาอรหังอะไรมันก็อันเดียวกันเท่านั้นเองพวกคำบริกรรมทั้งหลายหรืออารมณ์กรรมฐานทั้งหลายมันเป็นแค่เหยื่อล่อนะเป็นเหยื่อตกปลาจิตของเราเป็นปลาเราจะเอาปลาเราไม่ได้เอาเหยื่องั้นถ้าถนัดนะปลาใจของเราคือปลานะมันใจตัวเนี้ยไอ้ปลาตัวเนี้ยมันชอบเหยื่อชนิดไหนเอาเหยื่อชนิดนั้นมาล่อมันนะ
นี่หลวงพ่อตอนนั้นใช้เหยื่อล่อก็คือใช้การคิดบทสวดมนต์เป็นเหยื่อล่อจิตใช่ไหมท่องตั้งยาวนะพุทโธสุสุโธกรุณามหันนะโมบางท่านท่องพุทโธคำเดียวก็พอละนะหรือนะมะพาทะคำเดียวก็พอสัมมาอรหังอะไรสั้นๆเนี่ยนะจุดสำคัญก็คือเมื่อเรามีอารมณ์กรรมฐานขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เรารู้ทันจิตใจของตัวเองการรู้ทันจิตใจของตัวเองรู้ยังไงอย่างเราท่องพุทโธสุสุโธหรือเราหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกเนี่ยแล้วพอจิตมันหนีไปคิดเรื่องอื่นให้รู้ทันนะจิตไปถลำลงไปเพ่งให้รู้ทันนะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าหากจิตรู้สภาวะธรรมอันใดอันหนึ่งได้นะแล้วก็จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหรือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติไม่เฉพาะว่าต้องหลงแล้วรู้นะโกรธขึ้นมาแล้วเรามีสติรู้ว่าเมื่อกี้นี่โกรธเนี่ยสติเกิดขึ้นทันทีสติที่รู้กายรู้ใจรู้รูปรู้นามนะทันทีที่เกิดนะตัวนั้นเรียกว่าสัมมาสตินะถ้าสติทั่วๆไปยังเดินไม่ตกถนนหรือเวลาเราอยากทำบุญใส่บาตรเนี้ยนะใจเราปราบปลื้มเราไม่รู้ว่าใจกำลังมีความสุขที่ได้ทำบุญอะไรเนี้ยอันนั้นเป็นมีสตินะแต่เป็นสติธรรมดาไม่ทำให้เกิดตัวผู้รู้หรอกสติที่ทำให้เกิดตัวผู้รู้นั้นคือสติปัฏฐานสติปัฏฐานคือสติที่รู้กายรู้ใจของตัวเองนะเพราะฉะนั้นบางคนนะฝึกรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวสายหลวงพ่อเทียนนั้นก็ฝึกเคลื่อนไหวนะแล้วถ้าเวลาฝึกเคลื่อนไหวนะแล้วถ้าจิตเราเข้าไปอยู่ในมือนะเราไปเพ่งใส่มือจิตผู้รู้จะไม่เกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้รู้รูปนะแต่เราไปเพ่งมือนะหรือเราขยับมือแล้วจิตเราหนีไปคิดนะเราไม่รู้อย่างเงี้ยเราก็หลงแต่ว่าถ้าเราขยับมือนะจิตไหลไปอยู่ที่มือเรารู้ทันจิตก็จะตื่นขึ้นมาเราขยับมือจิตหนีไปคิดเรารู้ทันว่าตอนนี้หลงคิดแล้วจิตก็จะตื่นขึ้นมาแต่นี้จะต่างกับที่หลวงพ่อสวดมนต์นั้นนิดนึงนะอันนั้นสวดมนต์ด้วยความจงใจและมีสติในการสวดแล้วมันก็เห็นนะกระแสของความคิดนะตัววิตกมันผุดขึ้นมาจิตมันเป็นคนรู้พอตัววิตกผุดขึ้นมันเป็นสภาวะธรรมตัวหนึ่งนะแล้วจิตไปเห็นนะจิตก็เกิดเป็นตัวผู้รู้ขึ้นมาทันทีเลยนะเพราะสติรู้ทันสภาวะนะผู้รู้ก็จะเกิดขึ้นคือจิตจะทรงสัมมาสมาธิอัตโนมัติขึ้นมานี่พวกเราดูสภาวะที่เราดูได้อย่างหลวงพ่อนั่งสมาธิแต่เด็กนะมันดูสภาวะได้เยอะแต่ไม่รู้ความสำคัญของมันนี่ตอนนั้นเจตนานะพุทโธสุสุโธกรุณามหันนะโมเห็นสภาวะของความคิดผุดขึ้นมาไม่ใช่เห็นเรื่องที่คิดนะถ้าเราท่องพุทโธสุสุโธแล้วใจเราไปอยู่กับคำท่องนั้นนะตัวผู้รู้ยังไม่เกิดนะต้องรู้สภาวะไอ้สิบทสวดบทบริกรรมอะไรพวกเนี้ยมันเป็นแค่เหยื่อตกปลาเท่านั้นเองนะแล้วมันเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์บัญญัติเป็นเรื่องราวที่คิดขึ้นเองไม่ได้มีจริงนะใจเรามันคิดขึ้นมาเลื่อนลอยใช่ไหมไม่มีอะไรเลยความคิดทั้งหลายไอ้เรื่องราวที่คิดทั้งหลายไม่มีสาระแก่นสารเพราะฉะนั้นเรารู้เรื่องที่คิดเนี่ยไม่ทำให้จิตผู้รู้เกิดนะแต่ถ้าเรารู้ว่าจิตมันคิดเราเห็นกระแสความคิดผุดเนี่ยเห็นสภาวะแล้วอันนี้จิตผู้รู้ถึงจะเกิดขึ้นนะตัวนี้จะยากนิดหนึ่งเพราะละเอียดของเราก็หัดที่ง่ายกว่านี้หน่อยทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะแล้วจิตหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานให้รู้ทันจิตถลำไปเพ่งจ้องอารมณ์กรรมฐานให้รู้ทันฝึกอย่างนี้เรื่อยๆนะอย่างบางคนเขาฝึกหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้นะก็ทำกรรมฐานอย่าง
ขยับมือหรือท่องพุทโธไปก็ได้นะอะไรก็ได้เสร็จแล้วพุทโธพุทโธพุทโธพอจิตมันหลงเนี่ยมันจะไปคิดเรื่องอื่นมันไม่คิดพุทโธแล้วเราเคยพุทโธจนชำนาญเนี่ยแล้วพอมันหนีพุทโธไปสักพักหนึ่งมันก็จะกลับมานึกได้ว่าลืมพุทโธตรงที่มันรู้ทันว่ามันหลงแล้วมันลืมพุทโธนะตรงนั้นจิตผู้รู้มันจะเกิดนะเพราะมันจะเห็นรู้ทันว่าจิตตะกี้เนี่ยมันหลงไปแล้วมันลืมพุทโธไปแล้วนะเนี่ยจิตที่หลงไปเรียกว่าอุทธัจจะจิตฟุ้งซ่านเป็นสภาวะธรรมตัวหนึ่งนะอย่างที่หลวงพ่อบริกรรมแล้วผุดขึ้นมาตัวนั้นเป็นวิตกก็เป็นสภาวะธรรมอีกตัวหนึ่งสภาวะธรรมมีตั้งเยอะตั้งแยะนะทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนะมีจำนวนมากงั้นถ้าเราเห็นตัวไหนได้สักตัวหนึ่งก็จะเกิดจิตผู้รู้ได้อย่างบางคนขี้โมโหนะคอยสังเกตตัวเองเรื่อยเลยพอโกรธแล้วก็รู้ทันว่าโกรธแล้วนะอะไรเนี่ยหัดสังเกตไปทีแรกดูไปไม่หายโกรธนะสติมันยังไม่เกิดนะมันแค่จงใจมีโลภะเจืออยู่ที่จะดูสติยังไม่ได้เกิดจริงนะไปดูเห็นความโกรธอะไรเนี่ยไม่ใช่จิตที่เป็นกุศลที่แท้จริงหรอกนะตรงที่เราหัดทีแรกก็หัดความโกรธเกิดแล้วรู้นะมันยังไม่รู้จริงมันก็เห็นความโกรธเนี่ยยาวไม่จบสักทีนะไม่หายโกรธสักทีนะแต่เนี่ยดูหัดดูไปเรื่อยๆไม่เสียหายอะไรหรอกนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยจิตมันจำสภาวะของความโกรธได้นะเรียกว่ามันได้ถีระสัญญาของโทสะละคือมันจำสภาวะของโทสะได้โทสะเวลาเกิดนะมันมีความรุนแรงเล่าร้อนล้างผลาญมุ่งทำลายล้างมุ่งผลักอารมณ์ทั้งหลายออกไปให้ห่างๆอย่างเราเห็นหน้าคนนี้เราเกลียดนะเราอยากผลักให้กระเด็นไปเอามือผลักยังสั้นไปนะอยากเอาเท้ายันเนี่ยลักษณะของโทสะนะถ้าลักษณะของโลภะของราคะเนี่ยจะดึงเข้าหาตัวอย่างเราเห็นแมวน่ารักใช่ไหมก็อยากอุ้มอะไรเงี้ยอยากดึงเข้ามางั้นโทสะมันจะผลักนะผลักอารมณ์ราคะมันดึงอารมณ์เนี่ยหัดดูสภาวะเรื่อยๆนะการที่เราหัดดูสภาวะต่อไปจิตมันจำได้โอ้ยถ้าจิตมันมีอะไรแอนตี้เป็นไม่เอาอารมณ์ต่อต้านอารมณ์นะนี่ตัวนี้โทสะนะทีแรกมันยังเจือการคิดสติตัวจริงยังไม่เกิดนี้พอเราเห็นจิตที่มันมีโทสะหลายๆทีซ้ำไปเรื่อยๆต่อไปจิตมันจำสภาวะของโทสะได้นะพอโทสะเกิดเนี่ยสติมันเกิดอัตโนมัตินะโทสะจะดับนะดับก่อนที่สติจะเกิดนะต้องจำกฎของธรรมะไว้ข้อหนึ่งกุศลกับอกุศลเนี่ยเกิดร่วมกันไม่ได้สติเป็นองค์ธรรมฝ่ายกุศลสติเกิดเฉพาะจิตที่เป็นกุศลเท่านั้นนะเพราะงั้นขณะใดที่จิตเรามีโทสะอยู่แล้วเราบอกดูแล้วไม่ขาดนะเพราะเราไม่ได้มีสติจริงนะแต่ถ้ามีสติจริงนะสติมันทำงานขึ้นมาปุ๊บนะโทสะมันดับทันทีเลยนะจิตดวงใหม่เนี่ยเป็นจิตที่ไม่มีโทสะแล้วมันก็ย้อนไปรู้ว่าจิตตะกี้นี้มีโทสะการดูกายกับการดูจิตเลยต่างกันถ้าดูกายเนี่ยเขาเรียกปัจจุบันขณะเนี่ยกำลังยกมือกำลังกำมือนะกำลังหันขวาหันซ้ายมีคำว่ากำลังในร่างกายเนี่ยนะคือดูเรียลไทม์ได้แต่การดูจิตดูใจดูนามธรรมเราจะดูตามหลังแต่ตามหลังแบบกระชั้นชิดนะเมื่อวานโกรธวันนี้รู้ว่าโกรธอันนี้ไม่ใช่แล้วนะแต่ถ้าโกรธเกิดขึ้นแล้วสติผุดขึ้นมานะมันเห็นนะความโกรธมันหายไปแล้วนะมันดับไปแล้วนะตรงจิตดวงใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีความโกรธนะแล้วจิตดวงนี้แหละเป็นจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาเพราะสติสัมมาสติเกิดเมื่อไหร่สัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยเสมอนะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำสมาธินะคนส่วนใหญ่ก็คิดจะไปมุ่งทำสมาธินะสมาธิมันมีหลายแบบนะฝรั่งเขาเรียกนะสมาธิแบบที่เราพุทโธพุทโธแล้วสงบด้วยหายใจแล้วสงบเป็นการน้อมใจเข้าหาความสงบเนี่ย
เขาเรียกมันตรา meditation มันตราคือมนตรา meditation ส่วนสมาธิที่อาศัยสัมมาสติเกิดขึ้นเนี่ยนะเป็น mindfulness meditation ของเขามีคำที่แยกกันสองตัวไม่เหมือนกันนะของเราก็เรียกสมาธิแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสมาธิมีหลายแบบนะพอเราจะนั่งสมาธิเราก็ไปบังคับจิตให้นิ่งๆน้อมจิตให้นิ่งนะทำใจให้เคลิ้มนะพอบอกทุกคนนั่งสมาธินะทำใจให้เบลอๆเคลิ้มครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วบอกสมาธิไม่ใช่นะไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยอันนั้นเป็นการฝึกให้จิตถูกโมหะครอบนะจิตจะต้องฝึกให้มันตื่นไม่ใช่ฝึกให้มันหลับนะเพราะปกติมันก็หลับอยู่แล้วมันไม่เคยตื่นนะมันไม่เคยตื่นนะมันตื่นแต่ร่างกายแต่จิตนั้นมันฝันตลอดเวลาเลยจิตที่หลงไปอยู่ในโลกของความคิดนะคือจิตที่ฝันอยู่นะเพราะฉะนั้นมันเป็นจิตที่หลับไม่ใช่จิตที่ตื่นจิตที่ตื่นนะเป็นจิตที่หลุดออกจากโลกของความคิดได้นะมันคนละแบบกันยากไปไหมจะให้เอาอย่างง่ายก็ได้นะ ไม่ต้องละเอียดขนาดนี้ทำกรรมฐานไปอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองง่ายไหมอย่างนี้แน่ใจนะว่าง่าย รู้ทันจิตตัวเองรู้ยังไงจิตอยู่ตรงไหนนะที่หลวงพ่ออธิบายละเอียดเนี่ยเพราะบางคนนะเขาสงสัยเยอะต้องแจกแจงละเอียดบางคนไม่ต้องการความละเอียดนะต้องการเอาง่ายๆที่สุดนะพวกจะกินอาหารแล้วก็เตรียมอาหารอย่างประณีตนี่พวกหนึ่งนะแล้วพวกฟาสต์ฟู้ดนี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะพวกเราพวกมักง่ายจะเอาง่ายไว้ก่อนเอาเร็วไว้ก่อนอดทนหน่อยนะเรียนเพื่อตัวเองอย่าท้อใจใหม่ๆยากทุกคนแหละทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันใจตัวเองไว้เช่นเราทำกรรมฐานเราหายใจเข้าพูดออกโทอะไรนะแล้วเรารู้ทันจิตตรงไหนถ้าจิตเราไหลไปอยู่ที่ลมหายใจให้รู้ทันจิตก็จะดีดผางขึ้นมาตั้งมั่นขึ้นมาไม่จมลงไปในลมหายใจหรือหายใจอยู่นะจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันเนี่ยจิตฟุ้งซ่านแล้วไม่ใช่รู้เรื่องที่คิดนะแต่รู้ว่าจิตไปคิดรู้เรื่องที่คิดมันรู้อยู่แล้วแหละแต่รู้ว่าจิตกำลังคิดเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้หรอกงั้นถ้าหายใจนะแล้วจิตไปคิดนะรู้ว่าจิตไปคิดจิตคิดจะดับนะจิตรู้จะเกิดถ้าจิตมันไหลไปอยู่ที่ลมหายใจอันนี้เป็นจิตเพ่งเรามีสติรู้ว่าจิตไปเพ่งทำไมมันเพ่งมันมีโลภะอยู่ข้างหลังนะมันอยากปฏิบัติมันอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีไม่ถลำลงไปเพ่งนะจิตมันมีกิเลสนะไอ้ที่นั่งเพ่งนี่กิเลสทั้งนั้นนะต้องระวังนี่พอเรารู้ทันเฮ้ยจิตนี้ไปเพ่งนะมันรู้สภาวะที่จิตถลำไปจ้องนะจิตที่ถลำไปจ้องจิตที่เพ่งนั้นดับจิตที่รู้จะเกิดขึ้นนะหรือเราหัดดูความรู้สึกในใจคนไหนขี้โมโหก็คอยสังเกตตัวเองจิตโกรธแล้วรู้โกรธแล้วรู้ไปเรื่อยๆนะต่อไปพอมันโกรธเนี่ยมันไม่เจตนาจะรู้สติมันเกิดเองให้ความโกรธนั้นจะขาดสะบั้นไปเลยนะแล้วจิตผู้รู้มันจะเกิดขึ้นแทนจิตผู้รู้เนี่ยถามว่าจะมีกิเลสเจือปนไหมไม่มีนะเพราะจิตผู้รู้เนี่ยอภิธรรมเรียกว่ามหากุศลจิตแต่ไม่ใช่มหากุศลจิตธรรมดาเป็นมหากุศลจิตญาณสัมปยุตประกอบด้วยปัญญาอาสังขาริกังไม่เจตนาให้เกิดไม่ต้องบิ้วให้เกิดอัตโนมัติถ้ากุศลตัวไหนต้องบิ้วให้เกิดนะเป็นกุศลที่มีแรงอ่อนโทสะหรือราคะหรือกิเลสตัวไหนที่ต้องบิ้วให้เกิดนะก็เป็นกิเลสที่มีกำลังอ่อนนะ
อย่างบางคนขี้โมโหให้มันไม่ต้องบิ้วเลยมันเดินเหยียบเงาเราก็โกรธละเนี่ยมันจะโกรธง่ายเห็นไหมไม่ต้องบิ้วอย่างเนี้ยแสดงว่ากิเลสมันรุนแรงเป็นเกิดแบบอาสังขาริกังไม่ต้องบิ้วนะบางคนเพื่อนชวนไปใส่บาตรชวนมาฟังธรรมลังเลจะตื่นดีไหมหรือจะนอนดีวันอาทิตย์ของเรานะหายากนะนอนบิดขี้เกียจอีก3 ตลบน่าจะดีอะไรนะบิดไปบิดมาแถมอีกนิดนึงอะไรนะแถมไปแถมมาไม่ได้ฟังหรอกเนี่ยหรือต้องบิ้วกันนานเพื่อนโทรมาเร่งเฮ้ยมาได้แล้วนะเร่งแล้วเร่งอีกนะมาฟังธรรมเห็นไหมต้องบิ้วนานกุศลเนี่ยมีกำลังอ่อนนะกุศลอย่างนี้มีกำลังอ่อนนี่จิตที่เป็นผู้รู้เนี่ยเป็นกุศลที่แข็งแรงนะเป็นกุศลที่เขาเรียกมหากุศลจิตนะเป็นจิตที่มีเป็นกุศลนะญาณสัมปยุตประกอบด้วยปัญญาอาสังขาริกังนะไม่ต้องบิ้วให้เกิดแล้วยังมี2 ดวงนะจิตผู้รู้เนี่ยบางดวงประกอบด้วยความสุขบางดวงเป็นอุเบกขานะเพราะงั้นในบรรดาจิตจำนวนหลาย10 ดวงอะจิตผู้รู้เนี่ยมี2 ตัวคือจิตที่เป็นกุศลประกอบด้วยปัญญาเกิดเองประกอบด้วยความสุขในใจหรือประกอบด้วยอุเบกขาในใจไม่มีทุกข์นะถ้าจิตเรามีความทุกข์ขึ้นมาไม่ต้องถามว่ากุศลหรืออกุศลจิตที่มีความทุกข์เนี่ยเป็นจิตที่ประกอบด้วยโทสะเสมอเป็นกฎของธรรมะเลยนะเพราะฉะนั้นอย่างหงุดหงิดเนี่ยวันนี้เป็นกุศลหรืออกุศลนั่งหงุดหงิดไม่ต้องถามเลยนะอกุศลแน่นอนนะแล้วเป็นอกุศลตระกูลโทสะวันนี้มีความสุขจิตเป็นกุศลหรืออกุศลใครว่าเป็นกุศลยกมือไหมเวลามีความสุขเข้าใจผิดนะ เวลาจิตมีราคะก็มีความสุขได้นะเห็นไหมไปเดินดูดอกไม้แหมสวยชอบอะไรเงี้ยมีความสุขนะเพราะฉะนั้นจิตที่มีราคะนะมันจะมีเวทนาได้2 อย่างนะมีความสุขกับอุเบกขานะเนี่ยหัดดูนะหัดดูไปนะจิตมีโทสะขึ้นมาก็ดูไปนะหรือดูโทสะไม่ออกดูจิตที่สุขที่ทุกข์ก็ได้นะดูที่เวทนาของจิตโสมนัสเวทนาโทมนัสเวทนาอุเบกขาเวทนาโสมนัสเวทนาคือความสุขของจิตใจโทมนัสเวทนาคือความทุกข์ทางใจนะเราพูดว่าสุขทางใจทุกข์ทางใจพูดภาษาไทยง่ายๆนะแต่ถ้าทางวิชาการเนี่ยเขาแยกนะทุกขเวทนาเนี่ยคือทุกข์ทางกายโทมนัสเวทนาคือทุกข์ทางใจนะสุขเวทนาคือสุขทางกายนะโสมนัสเวทนาคือสุขทางใจนะอุเบกขาเวทนาอยู่ทางใจแล้วถ้าเราดูสภาวะอะไรไม่เป็นหลวงพ่อแนะนำให้ดูสภาวะชุดหนึ่งนะที่ดูง่ายคือความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์หรือรู้สึกเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์จิตทุกดวงจะต้องมีเวทนาประกอบด้วยเสมอนะกระทั่งจิตที่เป็นของพระอรหันต์นะมหากิริยาจิตก็ยังมีเวทนานะนั้นจิตทุกดวงมีเวทนาเราหัดอ่านสิสังเกตจิตใจของเราไปเรื่อยๆตอนนี้จิตใจเรามีความทุกข์ให้รู้ตอนนี้จิตใจเราสุขให้รู้นะตอนนี้จิตใจเราเฉยๆให้รู้ทั้งวันรู้มันอยู่แค่เนี้ยดูซิว่ามันจะไม่ได้มรรคผลนะหัดรู้ไปเรื่อยๆทำไมมันจะไม่ได้นะหัดรู้ไปเรื่อยๆยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้จิตสุขหรือจิตทุกข์หรือจิตเฉยๆใครมีความสุขบ้างตอนนี้ใครมีความทุกข์บ้างใครเฉยๆบ้างเฉยๆเยอะนะอุเบกขาแต่ที่เยอะมากกว่านั้นคือไม่รู้นะทำไมไม่รู้เพราะมัวแต่ฟังหลวงพ่อเพลินไปเลยอ่านใจตัวเองไม่ออกนะงั้นที่หลวงปู่ดูลย์บอกให้อ่านจิตตนเองนะไม่ได้เรื่องยากหรอก
อ่านง่ายๆที่สุดเลยก็อ่านเวทนาทางใจจิตเรามีความสุขเรารู้จิตเราทุกข์เรารู้จิตเฉยๆเรารู้หัดรู้ไปเรื่อยๆทุกวันนะแล้วต่อไปเวลาเรานั่งอยู่แล้วใจเราไปคิดถึงศัตรูเราเนี่ยใจเราเกิดโทสะนะมันจะแน่นขึ้นมามันมีความทุกข์ขึ้นมาทันทีเลยหรือเราอยากนั่งสมาธิพอคิดถึงการนั่งสมาธิก็ลงมือนั่งแล้วใจเราก็แน่นขึ้นมาเลยอันเนี้ยจิตเป็นอกุศลแล้วนะทำไมนั่งสมาธิแล้วจิตเป็นอกุศลก็มันเริ่มด้วยโลภะมันเริ่มด้วยโลภมันอยากสงบมันอยากดีอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีเต็มไปด้วยคำว่าอยากนะเนี่ยหัดดูไปง่ายๆนะหัดดูไปเรื่อยใจเราสุขก็รู้ใจเราทุกข์ก็รู้ใจเราเฉยๆก็รู้มีอีกตัวหนึ่งบางทีหลวงพ่อก็สอนบางคนให้ดูเมื่อวานยังสอนพระที่วัดให้ดูอยากตัวอยากคือตัวโลภะตัวตัณหานะเวลาที่ใจเราเกิดความอยากขึ้นมาให้รู้ไม่ว่าอยากอะไรนะทีแรกต้องอยากแรงๆถึงจะเห็นนะเนี่ยดูมันตัวเดียวดูตัวอยากนี่แหละเราก็เห็นนะจิตทั้งวันนะเต็มไปด้วยความอยากมีอยากแล้วก็มีไม่อยากมีอยากแล้วก็มีไม่อยากนะดูง่ายนะถ้าดูสภาวะธรรมจำนวนมากเลยนะ52 ตัวอะไรเนี่ยตายดูกันไม่ไหวเอาตัวที่เราถนัดนะตัวที่หลวงพ่อว่าดูง่ายๆนะอย่างตัวสุขตัวทุกข์ตัวเฉยๆขณะนี้สุขก็รู้ขณะนี้ทุกข์ก็รู้ขณะนี้ใจเราเฉยๆก็รู้มีอยู่3 อันเองหัดรู้หัดดูไปเรื่อยๆนะต่อไปเวลาความรู้สึกเกิดขึ้นในใจเรามันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาปุ๊บเราจะเห็นเองเลยนะพอตาเราเห็นรูปนะมีผัสสะตามองเห็นรูปนะแล้วแปลความหมายได้นี่ดอกไม้สวยมีความสุขที่ได้เห็นบรรยากาศที่ดีดอกไม้สวยงามอะไรเงี้ยใจเกิดความสุขขึ้นมานะที่จริงตอนที่ตาเห็นดอกไม้เนี่ยยังไม่ได้มีความสุขนะถ้าเราละเอียดพอแล้วตอนนั้นจะเป็นอุเบกขาแต่พอมันมีการแปลความหมายให้นี่ดอกไม้นะนี่ทุ่งหญ้านี่มีกลายหมอกตอนเช้าแหมสวยพระอาทิตย์เพิ่งจะทอแสงอ่อนๆนะเห็นแล้วมีความสุขเนี่ยความสุขมันเกิดตามหลังการคิดมานะพอความสุขเกิดขึ้นนะมันจะมีราคะแทรกตามสุขเวทนานะมันจะมีราคะแทรกพอมีราคะแทรกนะมันก็จะบงการให้เราเกิดความอยากได้ดอกไม้สวยอยากได้นะอยากจะเด็ดมาอะไรเงี้ยนะอันนี้อยากได้มาไปแอบเด็ดมาแล้วก็ต้องรักษาหวงแหนนะนี่ก็เป็นอยากรักษาไว้แล้วเอาดอกไม้มาถือเฮ้ยมีหนอนตัวเบ้อเร่อเลยซ่อนอยู่ในดอกกุหลาบนะคราวนี้ไม่เอาแล้วโยนทิ้งอยากให้มันไปไกลๆนี่อยากอีกแล้วนะอยากให้มันหมดไปสิ้นไปอยากมันเลยมี3อยากได้มาอยากรักษาเอาไว้อยากให้มันหมดไปสิ้นไปเห็นไหมมี3ตัวคอยอ่านใจของตัวเองนะใจเราอยากได้มาอยากได้อะไรก็รู้เอาทีแรกก็รู้แต่ของหยาบๆต่อไปละเอียดนะแค่อยากฟังนะแค่อยากดูแค่อยากฟังแค่อยากเข้าใจก็อยากแล้วนะฟังหลวงพ่อเทศอยากเข้าใจไหมให้รู้สิแล้วจะเข้าใจเข้าใจอะไรเข้าใจตัวเองเข้าใจธรรมะนะธรรมะไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อนะที่หลวงพ่อเทศให้เราฟังนะแค่ไกด์ไลน์ให้พวกเราเท่านั้นเองแล้วเราต้องเห็นธรรมะของจริงในใจของเราเองนะตอนนี้ใครเห็นสุขทุกข์เฉยๆบ้างอันใดอันหนึ่งใครดูเป็นละใครดูพอดูได้ไหมไม่เห็นมีกระบวนท่าอะไรยากเย็นที่จะรู้เลยนะมีความสุขก็รู้ว่ามีความสุขนะคนส่วนใหญ่มันละเลยที่จะรู้นะอย่างพอมีความสุขนะเห็นดอกไม้แล้วมีความสุขมันก็ดูแต่ดอกไม้มันไม่ดูว่าใจกำลังมีความสุขหรือใจกำลังมีราคะอะไรเงี้ยมันไม่ดูมันไม่ใช่ว่าดูไม่ได้มันดูได้ทุกคนแหละนะอย่างร่างกาย
ร่างกายนั่งอยู่รู้สึกไหมต้องทำใจให้สงบก่อนไหมถึงจะรู้ว่าร่างกายนั่งเนี่ยร่างกายใส่หัวดุกดิกจะรู้ไหม นะไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นหัดดูไปเรื่อยๆนะดูกายร่างกายนะหายใจรู้ร่างกายมันเคลื่อนไหวก็รู้ร่างกายอยู่ในอิริยาบถอะไรก็รู้หัดรู้ไปก็ได้นะหรือรู้เวทนาในเวทนาจะแนะนำให้ดูเวทนาทางใจเวทนาทางกายดูยากถ้าไม่ทรงฌานนะสติแตกมันทนเจ็บไม่ไหวพอหลวงพ่อหยุดนิ่งสังเกตไหมจิตของเราก็เปลี่ยนมันปล่อยนิ่งตามไปด้วยรู้สึกไหมทีแรกฟังเพลินมีความสุขเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้มีความสุขแล้วรู้สึกไหมสบายนะ วันนี้ได้ฟังธรรมะแล้วได้บุญแล้วสบายตายไปโยมบาลถามมีความดีอะไรบ้างมาฟังเทศโยมบาลถามต่อว่าเทศเรื่องอะไรเดี๋ยวขอคิดก่อน เห็นไหมจิตมีความสุขรู้สึกไหมยากไหมที่จะรู้ว่ามีความสุขอ่ะไม่เห็นยากตรงไหนเลยไอ้ที่ใส่หัวดุกดิกดุกดิกอะยากไหมที่จะรู้ว่าร่างกายเคลื่อนไหวอ่ะงั้นจริงๆแล้วหลวงปู่ดูลท่านพูดมากที่สอนหลวงพ่อนะประโยคแรกเลยการปฏิบัตินั้นไม่ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัตินะการปฏิบัติยากตรงไหนอ่ะเนี่ยขยับก็รู้สึกอย่างเงี้ยไม่ใช่ยากอะไรมันก็รู้ได้จิตธรรมดานี่เองนะหรือจิตใจเราสุขจิตใจเราทุกข์ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยมันละเลยที่จะรู้นะถ้าหัดสังเกตหัดรู้ได้ๆมันก็ไม่ยากหรอกนะหรือจิตใจเรามีความอยากเกิดขึ้นเงี้ยนะเราก็รู้ตอนนี้มันอยากพูดแล้วบางคนอยากพูดเคยเจอไหมพวกอยากพูดนะเราบอกให้หยุดก่อนหยุดไม่ได้นะจะตายแล้วต้องพูดนะความอยากพูดมันล้นบอกอย่าเพิ่งพูดไม่ไหวแน่นไปหมดเลยนะพอปล่อยให้พูดแล้วไปเรื่อยเลยไม่มีสตินะยากไหมที่จะรู้ว่าอยากภาษาไทยก็ฟังยากนะให้ต่างชาติมันฟังนะยากกับอยากเนี่ยมันไม่ยากหรอกหลวงปู่ดูลบอกการปฏิบัติไม่ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัตินะอย่างขณะนี้จิตใจเราจะมีความสุขเป็นส่วนใหญ่จะมีพวกข้างในขมวดหลวงพ่อนี่พูดเรื่องอะไรวะให้รู้ว่าสงสัยเห็นไหมมันมีสภาวะทั้งนั้นแหละงงเนี่ยไปมัวแต่คิดหาคำตอบงงรู้ว่ากำลังงงรู้ว่ากำลังสงสัยอยู่นะทำไมเราต้องคิดเยอะเพราะเราอยากเข้าใจเห็นไหมมีอยากนำหน้าอะไรเห็นไหมถ้ารู้เข้าไปที่อยากนะจะคิดเรื่องอะไรไม่สำคัญนะรู้ว่าอยากเนี่ยจบนะหัดดูสภาวะนะสรุปก็คือไปหัดดูสภาวะที่เราถนัดนะอย่างหลวงพ่อได้จิตที่เป็นผู้รู้ทีแรกนะตอนเด็กไม่นับนะอันนั้นได้มาจากการนั่งสมาธินี่ตอนที่เจอหลวงปู่ดูลแล้วเนี่ยมานั่งสังเกตจนกระทั่งจิตมันผุดคำสวดมนต์ขึ้นมาจิตมันสวดมนต์นะสมองเราก็คิดพุทโธสุโธกรุณามหันโมแต่กระแสความคิดเนี่ยผุดขึ้นจากกลางอกนะตัวนี้เรียกว่าวิตกนะนี่ก็เป็นสภาวะตัวหนึ่งเรารู้ทันปุ๊บจิตก็กลายเป็นผู้รู้เลยพอจิตเป็นผู้รู้แล้วนะหลวงพ่อก็ตัวนี้ของเก่าเรามีมาตั้งแต่เด็กแล้วตั้ง10 ขวบก็ได้มาแล้วตัวนี้แต่ได้จากการนั่งสมาธินะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวรู้เนี่ยมันเกิดจาก2 แบบหนึ่งจากการนั่งสมาธินะแบบมีสตินะไม่นั่งเคลิ้มนะนั่งแล้วมีสติจิตมันละวิตกวิจารนั้นทวนกระแสเข้ามาที่จิตจิตมันเกิดเป็นผู้รู้ขึ้นมาผู้รู้ตัวนี้จะทรงอยู่ได้หลายวันมีกำลังส่วนอีกวิธีหนึ่งของพวกสมาธิสั้นคือพวกเรานี่แหละ
อาศัยรู้สภาวะธรรมอย่างโลภโกรธหลงเป็นสภาวะนะสุขทุกข์เป็นสภาวะธรรมนะความอยากเนี้ยก็เป็นตัวโลภนะก็เป็นสภาวะธรรมงั้นหัดรู้สภาวะไปเรื่อยๆนะหัดไปเรื่อยๆเริ่มต้นเรารู้คู่ใดคู่หนึ่งก็พอละเช่นจิตโกรธกับจิตไม่โกรธจิตโลภกับจิตไม่โลภตอนนี้อยากตอนนี้เฉยๆอะไรเงี้ยหัดรู้สิ่งที่เป็นคู่นะตอนนี้สุขตอนนี้ทุกข์อะไรเงี้ยตอนนี้สุขตอนนี้เฉยๆอันนี้ก็เป็นเซตหนึ่งนะมี3ตัวสุขทุกข์เฉยๆหัดเรียนกรรมฐานนะเรียนเซตเดียวพอคู่เดียวนะพอละเห็นจิตโกรธกับจิตไม่โกรธนะทั้งวันก็มีแต่จิตโกรธกับจิตไม่โกรธถ้าเราดูตัวอยากทั้งวันก็มีแค่ตอนนี้อยากตอนนี้ไม่ได้อยากก็มีแค่นี้เองหัดดูอย่างนี้เรื่อยๆนะแล้วเราจะเห็นว่าจิตเราเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเดี๋ยวเหวี่ยงซ้ายเดี๋ยวเหวี่ยงขวาเดี๋ยวอยากเดี๋ยวไม่อยากเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวไม่โกรธเนี่ยตรงที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยมันกำลังสอนไตรลักษณ์เราจิตอยากก็ไม่คงที่จิตไม่อยากก็ไม่คงที่ใช่ไหมจิตโกรธก็ไม่คงที่จิตไม่โกรธก็ไม่คงที่เพราะฉะนั้นเวลาเรียนธรรมะนะเรียนเป็นคู่เดียวก็พอแล้วไม่ต้องเรียนเยอะหรอกต่อไปแอสไซน์ให้ไปอ่านหนังสือที่หลวงพ่อเขียนไว้เล่มหนึ่งนะชื่อหนังสือชื่อเรียนธรรมคู่เพื่อรู้ธรรมหนึ่งใครเคยเห็นบ้างหนังสือเล่มนี้พวกที่ยกเนี่ยก็ยกอยู่นั่นแหละนะยกแล้วยกเองไอ้คนที่ไม่ยกมันก็อุเบกขาลูกเดียวอะนะน่ายินดูไปอีกแบบอ้าวต่อไปส่งกันบ้านเบอร์ 1อื่นอาจจะแย่ละเบอร์ 1ภาวนาในรูปแบบโดยรู้ท้องพองท้องยุบในชีวิตประจำวันรู้ลมหายใจเข้าออกนั่งสมาธิกำหนดรู้ท้องพองยุบพอท้องพองยุบเบาลงท้องจะยุบจนรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกไม่นานก็กลับมาเป็นปกติตอนหลังจึงเปลี่ยนรู้ลมหายใจหลังจากท้องพองยุบเบาลงมากแต่ลมหายใจเบาจนแทบรู้สึกไม่ได้ไม่ทราบปฏิบัติผิดหรือไม่ครับไม่ผิดหรอกนะใช้กรรมฐานอะไรก็ได้ถ้าต้องการให้สงบนะเราก็ดูท้องเราดูลมหายใจแต่ถ้าต้องการให้จิตตั้งมั่นก็รู้ทันจิตตนเองว่าตอนนี้จิตไปอยู่ที่ท้องแล้วตอนนี้จิตไปอยู่ที่ลมหายใจแล้วนะสมาธิมันเลยมี2แบบสมาธิอย่างที่1จิตเข้าไปนอนพักในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างไปอยู่กับท้องแล้วสบายใจอยู่กับลมแล้วสบายใจนี่เป็นสมาธิเอาไว้พักผ่อนสมาธิอีกชนิดหนึ่งเนี่ยเป็นจิตที่สมาธิที่ทำให้จิตตั้งมั่นนะบางคนไปบอกว่าสมาธิคือจิตตั้งมั่นไม่ถูกนะชอบไปบอกว่าหลวงพ่อสอนว่าสมาธิคือจิตตั้งมั่นสมาธิมันก็เป็นเจตสิกนะองค์ธรรมมันคนละตัวกับจิตมันคนละเรื่องกันเลยแต่ว่าจิตที่ตั้งมั่นก็คือจิตที่มีสมาธิต้องแทรกตัวนี้นิดหน่อยชอบโค้ดที่หลวงพ่อพูดแล้วเอาไปมั่วๆนะโค้ดผิดของเราถ้าอยากให้จิตตั้งมั่นนะตอนนี้รู้ทันจิตเห็นไหมจิตมันใส่ไปใส่มาให้รู้ตัวนี้นะแล้วจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมารู้สึกไหมจิตตรงนี้กับตะเกียบไม่เหมือนกันละเนี่ยคือสภาวะที่จิตมันตั้งมั่นขึ้นมานะแล้วพอจิตตั้งมั่นแล้วลองดูร่างกายสิร่างกายไม่ใช่ตัวเรารู้สึกไหมร่างกายไม่ใช่เราหรอกแต่ถ้าจิตสงบนะไปดูร่างกายมันก็เราอีกแหละงั้นจิตที่สงบอยู่เฉยๆนะกับจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะแล้วสมาธิในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้แปลว่าสงบสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตไม่ใช่คือจิตตั้งมั่นด้วยนะคือความตั้งมั่นของจิตนะตรงนี้จิตไม่ตั้งมั่นแล้วจิตไหลไปแล้วดูออกไหมถ้าดูออกก็ภาวนาได้แหละนะไปทำเอานะในส่วนจิตมันจะตั้งมั่นแล้วคราวนี้สติระลึกอะไรลงไปนะมันจะเห็นแต่ว่าไม่ใช่เราหรอก
เบอร์สอง เบอร์สองภาวนาในรูปแบบบริกรรมพุทโธดูร่างกายหายใจร่างกายเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันใช้การสวดมนต์ช่วงเริ่มต้นดูร่างกายหายใจร่วมกับพุทโธและสลับกับการเดินจงกรมดูร่างกายเคลื่อนไหวเมื่อนึกถึงการปฏิบัติจิตจะนึกถึงพุทโธก่อนเริ่มมารู้สึกที่ร่างกายเห็นกายหายใจกายเคลื่อนไหวและคิดพุทโธกำกับสักช่วงหนึ่งพุทโธจะหายไปมารู้สึกที่ร่างกายใจยังฟุ้งเยอะหลงคิดบ่อยบางครั้งหงุดหงิดรู้ตัวว่าเป็นโทสะจริตดูโทสะด้วยใจเป็นกลางได้เร็วขึ้นสามารถทำแบบนี้ต่อไปได้ไหมคะถ้าอย่างที่พูดได้แต่ว่าที่สำคัญคือใจเราไม่ได้เป็นกลางจริงนะใจเราไม่ชอบโทสะใจเราอยากให้มันสงบอะไรเงี้ยให้รู้ทันใจตัวเองนะอย่างเบอร์สองขนาดเนี้ยจิตเราไม่เป็นธรรมชาติรู้สึกไหมตึงไปหมดแล้วรู้สึกไหมอย่าทำอย่างนี้เสียเวลาเหนื่อยเปล่าๆนะจิตที่ดีคือจิตปกตินะจิตจริงๆมันเป็นธาตุรู้มันทำหน้าที่รู้แต่เราก็ชอบไปดัดแปลงมันยังติดนะมันติดสมาธินิ่งๆอยู่กระดูกกระดิกไปอย่างนี้ตรงนี้ดีกว่าเอาอีกแล้ว รู้สึกไหมพอคิดถึงการปฏิบัตินะจะรวบจิตเข้ามาทุกครั้งเลยตรงนั้นแหละที่ผิดนะเราต้องการนั่งสมาธิก็นั่งไปเลยไม่ต้องไปดึงจิตนะนั่งปุ๊บมันก็เข้าที่แล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วนะออกมาถอยออกมาเป็นคนปกติจิตที่ดีอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่น้อมเข้าไปซึมซื่อบื้ออยู่ข้างในนี่ยังติดสมาธินะต้องค่อยๆฝึกไปนะจิตรวบเข้ามารู้ทันจิตคลายออกรู้ทันพอจะสังเกตออกไหมจิตมันรวบเข้ามาเนี่ยเรียนตรงนี้ก็ได้จิตมันรวบเข้ามาจิตมันคลายออกนี่ก็หนึ่งคู่ละนะดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รวบเดี๋ยวก็ปล่อยเดี๋ยวก็รวบเดี๋ยวก็ปล่อยนะดูไปเบอร์สามภาวนาในรูปแบบโดยเดินจงกรมนั่งสมาธิวันละ30 นาทีในชีวิตประจำวันรู้สึกกายที่หายใจเวลานั่งสมาธิยังหลับระหว่างวันยังรู้สึกตัวได้น้อยยังมีความคิดไม่ดีเยอะขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะด้วยค่ะคิดไม่ดีก็ช่วยไม่ได้ก็มันจะคิดน่ะศีลเป็นอนัตตาสั่งว่าจงคิดแต่เรื่องดีสั่งไม่ได้แต่ว่ามันคิดไม่ดีให้รู้ทันแล้วมันคิดไม่ดีแล้วเราไม่ชอบอยากให้มันคิดแต่ดีๆให้รู้ว่าไม่ชอบให้รู้ว่าอยากเนี่ยคอยอ่านความรู้สึกของเราเป็นช็อตไปเรื่อยๆนะคอยรู้เบอร์สามนะพอใช้ได้อยู่นะไม่เร็วหรอกแต่เบอร์สองเนี่ยติดสมาธิต้องค่อยปรับนะเบอร์สองเบอร์สามตรงนี้หลงรู้ไหมอย่างเราจะรู้สภาวะนะแล้วเราถลำลงไปรู้นี่หลงแล้วนะอย่างเราจะดูท้องสมมติดูท้องจิตเราถลำไปเหมือนชะโงกไปดูผิดแล้วจิตไม่ตั้งมั่นแล้วจิตตั้งมั่นมันจะเป็นแค่คนรู้คนเห็นเท่านั้นจิตหลงคิดทราบไหมต้องอย่างเนี้ยเห็นไหมตรงที่รู้ว่าจิตหลงคิดเนี่ยจิตมันตื่นขึ้นมาตรงเนี้ยคือจิตที่ตื่นขึ้นมานะงั้นเวลาจิตหลงคิดเรารู้เนี่ยจิตมันจะตื่นขึ้นมาแต่ถ้าไปรู้เรื่องที่คิดไม่ตื่นนะแต่รู้ว่าถ้าจิตหลงไปคิดเนี่ยตื่นเบอร์สี่ภาวนาในรูปแบบเดินจงกรมและนั่งสมาธิดูลมหายใจนามาพาทะในชีวิตประจำวันพิจารณาเฝ้าดูจิตเมื่อถูกอารมณ์ปะทะแรงๆรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างเผลอก็รู้และวางเห็นทุกอย่างเกิดดับเป็นอนัตตาในจิตมีแค่หลงและรู้ไม่ทราบเดินปัญญามากไปหรือไม่ครับความสงบนะสมาธิต้องทำทุกวันนะแบ่งเวลาไว้เลย
ไม่งั้นเดี๋ยวเดินปัญญาเยอะไปแล้วฟุ้งนะปัญญากับความฟุ้งซ่านนะคาบเส้นกันนิดเดียวคือถ้าจิตมันคิดนึกปรุงแต่งแล้วเราไม่มีสติรู้อันนั้นฟุ้งซ่านถ้าจิตมันทำงานไปปรุงแต่งไปแล้วเรามีสติรู้นะอันนั้นการเจริญปัญญานี่การเจริญปัญญาถ้าเจริญรวดไปเลยนะสมาธิเราไม่พอนะมันจะเกิดวิปัสสนูปกิเลสนะมันจะเกิดความสำคัญผิดอย่างโน้นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเราอย่าทิ้งการทำความสงบนะต้องแบ่งเวลาทำทุกวันใช้ได้แล้วล่ะที่ทำอยู่ดีแล้วล่ะเบอร์ 5ไม่ต้องตกใจหลวงพ่อหันไปเห็นหน้าแล้วหลวงพ่อยิ้มอย่าตกใจเบอร์ 5ภาวนาในรูปแบบเดินจงกรมเช้า1 ชั่วโมงเย็น1 ชั่วโมงในชีวิตประจำวันดูการเคลื่อนไหวของกายเจอการกระทบทางอารมณ์เวลาทำงานสามารถควบคุมได้บ้างแต่เมื่อทำงานและกายล้ามากๆจะมีการโต้ตอบจากการกระทบอารมณ์เราจะควบคุมให้สติอยู่เหนือความล้าของกายได้อย่างไรคะ ไม่ได้หรอกเพราะเราสั่งไม่ได้เราต้องรู้จักเบรกตัวเองเป็นช่วงๆนะเราทำงานไปสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยก็เบรกตัวเองได้ก็เบรกเดินไปห้องน้ำไปอะไรเงี้ยนะเปลี่ยนอารมณ์ตอนที่เราเบรกเนี้ยใจเราจะสดชื่นขึ้นมาหน่อยก็มาทำงานต่อแต่ถ้าตะลุมบอลเช้ายันเย็นนี่มันล้าจิตมันก็ล้านะมันไม่ล้าเฉพาะกายหรอกจิตมันก็เหนื่อยเพราะงั้นถ้าให้มันได้พักเป็นระยะไปชั่วโมงหนึ่งพักสัก5 นาทีอะไรเงี้ยเก็บเล็กเก็บน้อยไปถ้าชั่วโมงหนึ่งเราทำสมาธิ5 นาทีนะ12 ชั่วโมงนะเท่ากับเราทำสมาธิ1 ชั่วโมงแล้วให้เราเก็บไปเรื่อยๆจิตมันจะมีแรงนะแล้วเวลาจิตมันเหนื่อยแล้วก็ไม่มีเวลาเบรกนะหลวงปู่เทศท่านเคยสอนอุบายไว้อันหนึ่งนะบอกว่าเวลาเราล้าเต็มทีแล้วเราหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าไปแล้วกลั้นลมหายใจไว้รู้สึกถึงความนิ่งๆว่างๆนะชั่วขณะนะแป๊บเดียวแหละแล้วก็ออกมาหายใจปกติถ้าฝึกชำนาญเนี่ยนะเวลาเราเหนื่อยนะหายใจแล้วก็ไปอยู่ความว่างๆแป๊บหนึ่งนะแล้วก็จะมีแรงอีกชั่วโมงหนึ่งต้องเบรกตัวเองนะเพราะตะลุมบอลยังไงมันก็ต้องเหนื่อยเบอร์ 6แป๊บหนึ่งเบอร์ 3ที่ทำอยู่ไม่ถูกแล้วนะไปนั่งเพ่งอยู่นั่งรู้สึกไหมมันตึงเพิ่งสังเกตว่าพวกที่มานั่งส่งกันบ้านนะต้องมีกางเกงช้างคนละผืน เบอร์อะไรละเบอร์ 6เบอร์ 6ภาวนาในรูปแบบนั่งสมาธิประมาณ30 นาทีต่อวันในชีวิตประจำวันทำงานบ้านรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวเพ่งมากจึงสลับจากนั่งสมาธิเป็นทำงานบ้านรู้สึกเพ่งลดลงเวลานั่งสมาธิบางครั้งมีอาการยุกยิกในอกทำให้อึดอัดนั่งต่อไม่ได้ขอคำแนะนำด้วยค่ะเคลื่อนไหวไว้ดีแล้วล่ะที่ทำอยู่ดีนะจิตใจมีสมาธิใช้ได้รู้สึกตัวไปพอเรารู้สึกตัวเป็นนะเวลานึกสติระลึกรู้กายก็เห็นไม่ใช่เราสติระลึกรู้เวทนาก็ไม่ใช่เราโลภโกรธหลงเกิดขึ้นมาสติรู้ทันนะจิตเป็นแค่คนเห็นนะมันก็ไม่มีเรานะดูไปเรื่อยๆนะต่อไปแล้วเห็นกระทั่งตัวจิตที่เป็นผู้รู้ก็เกิดดับเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดจิตนี้ไม่ใช่เราไม่มีตัวตนถาวรที่ทำอยู่ดีนะไปทำอีกเบอร์ 7เบอร์ 7ภาวนาในรูปแบบนั่งสมาธิวันละ1 ชั่วโมงเดินจงกรมครึ่งชั่วโมงสมาธิใช้อานาปานสติดูลมหายใจ
เมื่อหยุดฟุ้งซ่านก็จะดูความรู้สึกในกายในชีวิตประจำวันดูกายเคลื่อนไหวใช้ลมหายใจเป็นวิหารธรรมที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องไหมคะก็ถูกนะแต่ในชีวิตประจำวันนะถ้าเราดูกายเคลื่อนไหวนะก็ไม่ต้องไปดูลมหรอกจิตมันรู้อารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียวมันถ้าจะรู้ลมก็รู้ลมไปแต่ถ้าเคลื่อนไหวอยู่อย่างเงี้ยนะเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวไปเลยไม่งั้นเนี่ยจิตมันจะติดเข้าไปอยู่นิ่งๆถอยออกมาไม่งั้นมันจะติดสมาธินะจะติดความเฉยนานๆเราก็รู้สึกดีสงบนะจริงๆไม่ค่อยดีหรอกเสียเวลาเนิ่นช้าเห็นไหมร่างกายกำลังขยับเนี่ยรู้สึกด้วยใจปกติเลยนะต้องใช้ใจที่ปกติถึงจะถูกต้องตรงนี้ไม่ปกติแล้วดูออกแล้วใช่ไหมที่เรานั่งสมาธิเราไปทำใจอย่างตะกี้นะไปแต่งใจให้มันเป็นอย่างนั้นตะกี้นะมันจะเคยชินนะเพราะงั้นต้องใช้เวลากว่าจะหลุดจากไอ้ตัวที่เราไปติดอยู่เราไปสร้างมันขึ้นมาสภาวะอันเนี้ยเราคิดว่าเนี่ยคือการปฏิบัติเนี่ยเข้าไปอีกแล้วดูออกอย่างตรงนั้นแหละที่ผิดเบอร์ 8 เบอร์ 8ภาวนาในรูปแบบไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิประมาณ 30-1 ชั่วโมงในชีวิตประจำวันดูกายดูจิตที่เปลี่ยนแปลงช่วงนี้ดูทุกข์ที่เกิดขึ้นขอหลวงพ่อแนะนำต่อด้วยค่ะก็ดูต่อไปนะทำไปเรื่อยๆให้จิตใจวันนี้ไม่ค่อยมีแรงถ้าจิตใจไม่มีแรงก็ทำความสงบไปไหว้พระสวดมนต์อะไรเงี้ยมันก็สงบแล้วล่ะนะแรงไม่พอวันนี้รู้สึกไหมแรงมันตกไปมันตกกว่าปกตินิดหน่อยนะไม่เป็นไรทำไปทุกวันนะเดี๋ยวก็ดีเองละเบอร์ 1ตรงนี้ถลำลงไปดูนะอย่างนี้เรียกว่าจิตไม่ตั้งมั่นจิตมันไหลไปแล้วไหลไปดูจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยคือมันไม่ไหลไปโดยที่เราไม่ได้รักษาไว้ถ้าเรารักษาไว้ก็จะตั้งอย่างเบอร์ 7เนี่ยตั้งนะเสียเวลาเบอร์ 3มันก็ติดในการที่จะบังคับตัวเองอยู่นะมันเคยชินธรรมดาพูดถึงธรรมดาทำไมมันยากนักเนาะหากเป็นคนธรรมดาเนาะคนนะบางทีก็วาดภาพพระอรหันต์พระอริยะว่าต้องไม่ธรรมดาหลวงปู่ดูลย์ท่านบอกว่าพระอรหันต์นะเป็นคนธรรมดานะพวกเราต่างหากที่ไม่ธรรมดาถูกกิเลสลากไปลากมาใจของเราเลยไม่เป็นธรรมดาสักทีความอยากเกิดก็เกิดความดิ้นรนเกิดความทุกข์วนเวียนอยู่แค่นั้นนะวันๆวันนี้เท่านี้ก็แล้วกัน